ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะครับหลับตาเบาๆพอสบายทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งนะเราก็ขยับเนื้อขยับตัวให้ดีผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายว่าแต่ไปจะนั่งสมาธิให้ดีต้องผ่อนคลายร่างกายแล้วก็ปรับใจของเราต้องเบาๆทั้งกายและใจหลับตาก็ทำเบาอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าเปิดลงในตาเมื่อเรานอนหลับนะซึ่งช่วงนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ก่อนหน้านั้นอาจจะมีเรื่องผ่านเข้ามาในใจเมื่อเราปล่อยให้มันผ่านไปก็ถึงจุดที่ไม่ได้คิดอะไรเปลือกตาเมื่อเราจะปิดพอสบายเพราะฉะนั้นต้องทำให้ถูกหลักวิชานะครับใจมันจะได้หยุดนิ่งได้เร็วแล้วก็ต้องยอมรับว่าในแต่ละวันเรามีความคิดมากมายที่ผ่านเข้ามาในใจพอถึงเวลาเราเริ่มนั่งสมาธิใหม่ๆก็คงจะมีความคิดเหล่านี้ผ่านเข้ามาในใจบ้างมากบ้างน้อยบ้างก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องปกติถ้าเราไม่สนใจมันความคิดเหล่านั้นก็จะผ่านไปการงานบ้านเช่าเป็นเรื่องอะไรที่เราไม่จะติดตามเป็นอุปสรรคของการทำสมาธิถ้าเราคิดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะต่อต้านคือพยายามจะฝืนและบังคับไม่ให้ใจของเราไปคิดในเรื่องราวต่างๆนั้นมากจนเกินไปจะทำให้เกิดอาการเป็นและเครียดทั้งกายและใจถ้าเราไปต่อต้านไปฝืนสิ่งนั้นหรือพยายามทำปลงใจให้เป็นสมาธิถ้าทำอย่างนี้มันจะได้ผลไม่เต็มที่มันได้สำหรับบางคนแต่ส่วนใหญ่เราจะไม่เกิดประโยชน์ใดเพราะฉะนั้นเรายอมรับธรรมชาติตรงนี้เรากำลังเฉยๆกับมันแต่ว่าสิ่งที่ผ่านเข้ามาในใจนั้นจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีหรือเรื่องกลางๆอะไรก็แล้วแต่ไม่ดีไม่ชั่วอะไรเราเฉยๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆหมดไปเองมันจะอยู่กับเราไม่นานแล้วก็ถ้าเราดูรู้สึกว่ามันผ่านมามากเกินไปเยอะเปลือกตาจะมาจากนี้เพราะว่ามันจะฟุ้งในตอนปิดเปลือกตาเยอะสักนิดความฟุ้งก็จะเบาบางลงไปแล้วเราก็ค่อยๆเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆทำอย่างนี้ทุกวันเลยให้สม่ำเสมอ
จากฟุ้งมากก็จะว่าฟุ้งน้อยจากฟุ้งน้อยก็จะไม่น้อยจะฟุ้งแล้วมันก็จะหยุดนิ่งเองอย่างสบายง่ายๆถ้าเราทำถูกหลักวิชาแล้วก็ในชีวิตประจำวันแม้เรามีภารกิจอะไรก็ตามต้องฝึกฝนอบรมใจให้คุ้นเคยกับศูนย์กลางกายฐานที่7เวลาเราลืมตาทำภารกิจอะไรก็ทำใจแล้วก็รู้สึกว่าใจตรงกลางท้องจะดึงขึ้นมา2 นิ้วให้ใจคุ้นภาพดวงแก้วใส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 ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวและองค์พระช่วยได้มากทีเดียวในยามที่เราลืมตาเพราะเราต้องมีภารกิจในชีวิตประจำวันภาพมหาบูชนียาจารย์เวลาเราลืมตาทำเราทำนี่อะไรต่างแล้วก็นึกธรรมดาคือนึกไปเรื่อยๆโดยไม่คาดหวังว่าจะชัดหรือไม่ชัดเพราะว่าวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายฐานที่7เวลาหลับตามันจะได้ง่ายทีนี้พอเราลืมตาทำภารกิจอะไรกันแล้วแต่อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันรับประทานอาหารปัดกวาดบ้านถูบ้านไปทำงานเรียนหนังสืออะไรก็แล้วแต่ก็ฝึกไปลืมตาแล้วก็ฝึกนึกไปเรื่อยๆให้ใจคุ้นกับศูนย์กลางกายถ้าทำอย่างนี้ได้ทั้งวันมันจะมีอานิสงส์ส่งให้ตอนที่เรากำหนดช่วงเวลาที่เราจะทำสมาธิแค่เราหลับตาเบาๆใจเราก็จะมาอยู่ภายในแล้วศูนย์กลางกายแล้วเพราะเราตื่นบ่อยๆนึกบ่อยๆชัดไม่ชัดก็ไม่เป็นไรไม่กระคุ้นหลับตาทำสมาธิภาวนาใจมันก็จะนิ่งง่ายใจนิ่งๆนุ่มๆละมุนละไมอย่าไปคาดหวังอะไรจะต้องเห็นโน่นเห็นนี่เห็นอะไรอย่างที่เคยได้ยินในฟังในเบื้องต้นแค่ไว้ใจคุ้นก็ศูนย์กลางกายฐานนี้แล้วก็หยุดทำนิ่งให้เป็นซะก่อนให้ได้สุขที่เกิดจากสมาธิปิติสุขที่เกิดจากสมาธิให้ได้ตรงนี้ซะก่อนเดี๋ยวสิ่งที่เราจะเห็นภายในมันก็เป็นขึ้นมาเองเพราะว่ามันมีอยู่แล้วในตัวเราไม่ต้องไปแสวงหาหรือไปควานหาอะไรเป็นแต่เพียงสิ่งนั้นเป็นของละเอียดใจเราต้องละเอียดเท่ากับสิ่งนั้นจึงจะเห็นกันได้เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเราฝึกให้ใจหยุดใจนิ่งอย่างเดียวก่อนจะต้องไปคาดหวังอะไรใจหยุดใจนิ่งนี่แหละจะทำให้ใจละเอียดพอใจละเอียดเดี๋ยวมันก็เคลื่อนเข้าไปข้างในยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้งเลยมันจะเคลื่อนเข้าไปแล้วเราก็จะได้สัมผัสกระแสทางในความปิติสุขที่มันเกิดขึ้นกายสงบใจสงบกายเบาใจเบาที่เรียกว่าปัสสัทธิมันเบาเป็นตัวโล่งโปร่งเบาสบายถ้าเรารักษาตรงนี้ให้ต่อเนื่องความสุขก็จะมาเป็นความสุขที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
ก็กระแสทานในความสุขอย่างนี้มาเมื่อกายใจเราสงบระงับนิ่งเราจะเกิดความพึงพอใจชอบใจกับอารมณ์นี้มากกว่าสิ่งที่เราเคยเจอในชีวิตประจำวันคือกายเบาใจเบาขยะแล้วมันจะมีกระแสความสุขเกิดขึ้นทีนี้ที่เราพูดไม่ออกบอกไม่ถูกมันตอนเราจะไปอุปมาเทียบกับอะไรก็ภาษาอย่างเมืองมันมีข้อจำกัดในการอธิบายความรู้สึกชนิดนี้ที่ทำให้เราเกิดความพึงพอใจชวนติดตามต่อไปอย่างไม่เบื่อหน่ายอย่างกระตือรือร้นความสมัครใจจะเกิดขึ้นเนี่ยนั่งในเบื้องต้นเอาให้ได้ตรงนี้กันสักหน่อยความสุขที่เกิดจากสมาธินี่เราจะเป็นแรงจูงใจให้เรานั่งต่อไปมันเป็นรางวัลสำหรับผู้ทำความเพียรเป็นรางวัลเบื้องต้นเราจะไม่อิ่มไม่เบื่อในการนั่งสมาธิหรือทำสมาธิในอริยบทอื่นมันจะเกิดขึ้นมาเองแต่ละรางวัลสำหรับผู้มีความเพียรจนกระทั่งมันเกิดฉันทะขึ้นมาอยากอยู่กับอารมณ์นี้นานๆด้วยความสมัครใจอยากหยุดอยากนิ่งในเวลาว่าง5 นาที10 นาทีก็อยากจะอยู่กับตัวเองตรงกลางกายอยู่กับอารมณ์ชนิดนี้ที่หาไม่ได้จากคนสัตว์สิ่งของธรรมชาติเป็นที่ดีใจเลยอยากจะอยู่ตรงนี้นานๆอย่างนั้นเราถูกหลักใจแล้วแหละใจมันจะนิ่งๆนุ่มๆเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งนิ่งเนี่ยแน่นในระดับที่ความคิดอื่นๆไม่สามารถดึงใจเราจากอารมณ์นี้ได้จะนิ่งมีอารมณ์เดียวอารมณ์เป็นสุขเป็นกลางบริสุทธิ์จากมลทินของใจจากความโลภความโกรธความหลงในระดับนั้นจากความหงุดหงิดเรื่องการฟุ้งซ่านลำบากใจจากการตึกในเรื่องการเรื่องเพศเรื่องรูปสิ่งกับสมบัติธรรมนุษย์เรื่องลาภยศสรรเสริญเรื่องอะไรต่างเรื่องความโกรธความพยาบาทขัดเคืองใจน้อยใจตกต่ำเสียใจขับแค้นใจลำไปได้ลำมาอะไรต่างมันหายใจมันจะสบายมันจะบริสุทธิ์และจนกระทั่งเรามีความรู้สึกเหมือนกายวาจาใจเราบริสุทธิ์สะอาดเปลี่ยนเราจากสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดในชีวิตที่ผ่านมาคล้ายๆบาปที่ถูกขจัดล้างออกไปเป็นกระแสสารแห่งบุญมันจะรู้สึกกับตัวเองว่าเหมือนเราหลุดจากข้อผิดพลาดที่มันทำให้เกิดวิบากกรรมใจเราไปจะที่ภาคภูมิใจนะเบิกบานว่าเรานี่ได้หลุดจากกระแสวิบากกรรมที่ทำผ่านมามันจะเกิดขึ้นมาเองนะแม้ความจริงนั้นอาจจะหลุดจากวิบากกรรมไปในระดับหนึ่ง5% 10% 20%แต่ความรู้สึกของเราจะรู้สึกว่ามันสูง
ว่าบาปอกุศลธรรมได้ถูกถอดออกจากใจวิบากกรรมต่างๆมันจะยิ่งอยู่ภายในลึกๆจนกระทั่งมันขยายไปสู่ที่บนใบหน้าและกระแสนี่ออกไปรอบตัวไปในบรรยากาศแล้วเราจะเข้าใจกันว่าใจใสที่บอกว่าให้ทำใจใสถ้าเราไปถึงณตรงนี้เนี่ยเราก็เข้าใจในระดับหนึ่งแต่อารมณ์ใสเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นจะต้องถึงจุดที่หยุดนิ่งในระดับเห็นดวงใสขึ้นมาดวงใสแม้จะเล็กขนาดดวงดาวในอากาศก็ตามก็จะรู้หรือออกรู้จักแล้วว่าให้ทำใจใสมันเป็นจริงเพราะใจใสมันจะปราศจากนิวรณ์ใจมันจะเกลี้ยงโปร่งเบาสบายบริสุทธิ์ในระดับหนึ่งจนกระทั่งมีความมั่นใจว่าเราบริสุทธิ์หลุดพ้นจากวิบากกรรมแล้วก็ความรักและปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายมันจะเกิดขึ้นอีกไม่ดวงใสแล้วก็เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้นเกิดขึ้นเป็นดวงใสแล้วเราจะเข้าใจคำว่าอยู่ในบุญนะนึกถึงบุญอยู่ในบุญถ้ายังไม่ถึงดวงดาวดวงนี้ใสเราก็เข้าใจในระดับนึงคือเราต้องใช้จินตนาการปัญญาคือต้องคิดว่าวันนั้นเดือนนั้นปีนั้นเราได้ทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นซึ่งก็ถูกในระดับหนึ่งของความหมายของคำว่าอยู่ในบุญแต่พอมาถึงดวงใสภายในร่างกายเราจะเข้าใจเพิ่มขึ้นอยู่ในบุญเนี่ยมันเป็นอย่างนี้พอถึงนั้นมันจะแจ่มใสแจ่มกระจ่างมีความปลื้มปิติเบิกบานในบุญแต่นิ่งสงบเยือกเย็นหนักแน่นมีอารมณ์เดียวแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าบุญนี่แหละจะคุ้มครองเราให้ปลอดภัยในทุกสิ่งและจะนำความสุขและความสำเร็จในชีวิตให้มันเกิดขึ้นกับเราจะเกิดขึ้นเองจะถึงดวงใสจะไม่ใช่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องฝึกกันนี่เป็นภารกิจของเรางานที่แทนจริงถ้าใจใสอย่างนี้มันก็จะเป็นแหล่งกำเนิดของความคิดคำพูดและการกระทำที่ดีเพราะกระแสทางในความดีอยู่ตรงกลางดวงธรรมใสๆซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดความคิดเราจะคิดดีแต่เรื่องเดียวคิดไม่ดีมันนึกไม่ออกมันไม่ได้ชอบคิดอยากจะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำความดีทั้งด้วยตัวเองแล้วก็ช่วยมันอื่นทำความดีด้วยกำลังใจที่จะไปช่วยมันอื่นทำความดีมันมากมายมหาศาลจนกระทั่งไปนึกถึงอะไรที่หลวงพ่อสั่งไม่ว่าบุคคลที่เราไปเชิญชวนนั้นก็จะมีความขัดแย้งมีเห็นด้วยกับคำแนะนำชักชวนของเราก็ตามแต่ว่าดวงปัญญาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นให้เรารู้วิธีที่จะตอบปัญหาขจัดความขัดแย้งและความไม่เข้าใจของเขาจะต้องพูดอย่างไร
แล้วก็นำเขาไปสู่จุดหมายปลายทางคือเขาสมหวังในการที่ได้สร้างบุญกุศลบุญบารมีมันจะเกิดขึ้นมันจะมีจุดเริ่มต้นจากดวงใสๆนี่แหละความคิดคำพูดการกระทำแล้วมันก็จะมีอายตนะไปดึงดูดให้ผู้มีบุญที่พอเราชักชวนกระทำบุญอายตนะมันจะตรงแค่ก็เห็นเราก็จะเกิดความบึงอ่อนใจไว้วางใจว่าจะมอบใจของเขาดวงนี้มาไว้กับเราเชื่อถือได้เชื่อฟังได้เขาจะต้องนำเราไปสู่สิ่งที่ดีต่างๆเหล่านั้นเมื่อใจเราเปิดตอนนี้ความรู้เนี่ยจากภายในก็จะพาจากใจเราสู่ใจเขาเราคุ้นเคยคำว่าหาตัวหาจากใจถึงใจก็จะจับชวนกันได้ให้มาทำความดีต่างๆแล้วเราก็พยายามทำความคุ้นเคยกับดวงธรรมใสๆอย่าปล่อยให้หลุดลอยไปเพราะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันไม่ง่ายนะเมื่อได้แล้วก็ต้องรักษาให้อยู่กับตัวเราให้ได้ตลอดเวลาโดยการหมั่นทำความดีใจจดจ่อแล้วก็สังเกตว่าเราวางใจหยุดใจด้วยวิธีการอย่างนี้ถึงเข้าถึงได้ฝึกบ่อยๆให้มันจำนาเป็นสติต้องหลับตาลืมตาใครเห็นชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาได้ค่อยๆฝึกขึ้นไปแล้วเรานอนแล้วก็หลับอยู่ในดวงทำใสๆซึ่งจะมีความสว่างเกิดขึ้นด้วยตื่นแน่ก็คือต้องเห็นดวงธรรมใสๆจะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันขับถ่ายอะไรก็แล้วแต่ก็อยู่ในดวงธรรมใสๆรับประทานอาหารจะแต่งตัวอะไรต่างๆก็อยู่ในดวงธรรมใสๆที่เราหลับตาลืมตาเห็นได้ตลอดเวลาหลังจากนั้นก็จะละเอียดไปเรื่อยๆถ้าเรามีจมูกหยุดจมูกมีจมูกกลางเยอะให้โอกาสแก่ตัวเราเองอยู่กับตัวเราพิสูจน์กลางกายกลางดวงธรรมบ่อยๆก็จะชัดขึ้นสว่างขึ้นแล้วก็จะขยายออกไปขยายออกไปเรื่อยๆใจเราก็เคลื่อนไปสู่ภายในเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีดวงธรรมต่างๆผุดเกิดขึ้นมาซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มมีความสุขสนุกสนานกับการฝึกใจให้หยุดให้นิ่งแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะหยุดในหยุดไปเรื่อยๆหยุดอย่างเดียวนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งตรงกลางแล้วก็จะมีกลางใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วก็อยู่ตรงกลางของกลางใหม่คือกลางของกลางเราไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องไปลุ้นไปเล่งเป็นเพ่งเป็นจ้องอะไรแค่เราหยุดดูไปเฉยๆการดูเฉยๆคือการหยุดใจนิ่งเบาๆสบายๆอย่างเป็นธรรมชาติแต่ถ้าหากว่าเราลุ้นพยายามจะเข้าไปข้างในพยายามไปดันมันยิ่งดันไปยิ่งเด้งออกมาใจมันจะถอนจากความละเอียดในระดับนั้นออกมาแต่ถ้าเราดูเฉยๆมันก็จะดึงดูดดิ่งเข้าไปสู่ภายในเคลื่อนไป
อาการที่เคลื่อนไปเขาเรียกว่าคำมันนะเราจริงๆเอาไตรสรณคมโคมคือคำมันนะแล้วก็เคลื่อนเข้าไปจะเข้าใจคำว่าคำมันนะได้ต้องมั่นใจหยุดนิ่งไตรสรณคมคือเคลื่อนเข้าไปหาพระรัตนตรัยถ้าแปลว่าพระรัตนตรัยนั้นมีอยู่ในตัวของเราใจของเราเนี่ยกำลังเคลื่อนเข้าไปเรามีหน้าที่เพียงเป็นผู้ดูที่ดีดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นภายในด้วยใจที่เป็นปกติเหมือนผู้เจนโลกมองชีวิตขึ้นคือลงของมวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยใจที่เป็นปกติและเมื่อเราไปยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเห็นเรือผ่านไปผ่านตกชวาผ่านไปใจมันก็เฉยๆก็ไม่ได้คิดอะไรให้ดูอย่างนั้นดูโดยปราศจากความคิดปรุงแต่งนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆเดี๋ยวก็จะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราดูแต่ถ้าหากว่าไม่มีอะไรใหม่ๆมาให้ดูแสดงว่าใจเราหยุดไม่ทันหรือเราไปลุ้นไปเล่นไปเพ่งไปจ้องกันแล้วล่ะซึ่งถ้ามีอาการอย่างนี้เราก็ทำค่อยๆไปยืดเปลือกตาขึ้นมาจนกระทั่งความรู้สึกลุ้นเล่นเป็นจังหายในใจเมื่อมันอันตรธานไปจากใจแล้วเราค่อยๆเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆสอนตัวเราเองว่าเราเป็นนักเรียนอนุบาลเพื่อไปเรียนอะไรมันลึกซึ้งทำหยุดทำนิ่งตรงนี้ให้มันเป็นอย่างถูกหลักวิชาที่มหาปูชนียาจารย์และมิตรกับปราชญ์ในการก่อนเราได้ทำกันกับเรื่อยๆอย่างเงี้ยฝึกไปเรื่อยๆสบายๆใจก็จะเคลื่อนไปเองแต่ว่าเราบังคับให้เคลื่อนไปไม่ได้แต่จะไปเองเมื่อใจหยุดนิ่งในสติสมบูรณ์100%และความสุขจะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เคลื่อนเข้าไปสมมติว่าเราเคลื่อนเข้าไปในระยะแรกๆความสุขได้สัก100%แต่พอเรานิ่งต่อไปมันจะเพิ่มเป็น200 300ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตยิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทองใดๆแม้ว่าสิ่งนั้นจะจำเป็นเพื่อจะไปใช้สิ่งมาหล่อเลี้ยงสังขารแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เรานำติดตัวไปในภพเบื้องหน้าไม่ได้ยกเว้นเราเปลี่ยนมาเป็นบุญจะหอบออกมาไปไม่ได้จะเปลี่ยนเป็นบุญที่จะเอาไปได้แล้วเวลาใครจะละโลกเนี่ยจะไปนึกถึงทรัพย์สมบัติลาภยศสรรเสริญก็ช่วยเราไม่ได้แต่ตรงนี้ที่เราเห็นดวงธรรมดีกายภายในที่องค์พระคดีนี้จะช่วยเราได้ให้เรามีความสุขไม่มีทุกขเวทนาที่กายเนื้อแต่ใจมันจะลดออกเหมือนเงาะกับเปลือกมันไม่ติดกันใจมันจะเกลี้ยงข้างนอกอาจจะมีอาการทุกขเวทนาบ้างเพราะว่าสังขารมันก็เป็นอย่างนั้นเวลาจะแตกดับมันก็มีแต่ว่าใจข้างในมันจะนิ่งสงบมั่นคงและมีสุขเกิดขึ้นมั่นใจอบอุ่นใจปลอดภัยว่าถ้าเราหลุดออกไปแล้วไม่ไปอบายที่จะไปสวรรค์สุคติโลกสวรรค์ก็จะเป็นที่พึ่งได้การอยู่กับตัวเองอย่างนี้ดีที่สุดอยู่กับคนอื่นก็แต่ละคนก็มีปัญหาของส่วนตัวด้วยกันนะคนมีปัญหามาลงกับคนที่มีปัญหาเยอะ
ก็ทำให้สิ่งแวดล้อมมีปัญหาความทุกข์ทรมานความเครียดทรมานเมื่อเราไม่อาจจะแก้ตรงนั้นได้ว่าปรับปรุงมันอื่นได้ไปตามความปรารถนาเราแก้ไม่ได้ก็ต้องทำอย่างนี้หยุดกันนิ่งอยู่กับตัวเองปัจจัยใสยินดวงกรรมใสกายภายในใสองค์พระใสเราก็จะอยู่เหนือสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษมันลิ้นตีในปากงูพิษกัดคนตายแต่ลิ้นอยู่ใกล้เคี้ยวพิษไม่เป็นไรในจุดเย็นในกลางเตาหลอมเราจะอยู่เหนือสิ่งแวดล้อมได้เองด้วยตัวเองเป็นไปตามธรรมชาติและด้วยสิ่งดีๆก็จะค่อยๆขยายจากตัวเราไปสู่คนข้างพอไปถึงจุดนี้ได้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมันจะเกิดขึ้นเราโดยที่เราไม่รู้สึกตัวแต่ผู้ที่สังเกตเราอยู่ว่าเราอยู่ในสายตาตลอดเวลาก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราไปในทางที่ดีขึ้นค่อยๆเยือกเย็นสงบนิ่งไปเรื่อยๆสิ่งดีๆก็จะค่อยๆขยายจากตัวเราถึงผู้ที่อยู่รอบข้างแล้วก็ขยายกันต่อกันไปเป็นบ้านหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดประเทศนานาชาติและก็ทั่วโลกสิ่งดีๆในโลกนี้เริ่มต้นจากศูนย์กลางกายจากที่เจ็ดจุดเล็กๆที่เราหยุดนิ่งได้นี่แหละที่จะรู้ทุกคนในความสำคัญอย่างนี้ได้ก็เราจะมีความสุขในทุกคนทุกแห่งและปล่อยให้เพื่อนมนุษย์มีความสุขตามไปด้วยต้นไม้ต้นเดิมที่บ้านเราหรือที่ไหนก็ตามถ้าเราดูด้วยสายตาที่มาจากแรงงานของความสุขไปต้นเดิมต้นเดียวนั้นบางวันเราดูไม่ชัดเจนเมื่อเราไม่ถึงตรงนี้ต้นไม้ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่เราเปลี่ยนแปลงภายในตัวจิตใจเราก็จะมองต้นนั้นด้วยความมาสุขคนสัตว์สิ่งของไม่จะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นหยุดการนิ่งนี่สำคัญนะลูกนะฝึกเอาไว้ให้โอกาสตัวเองฝึกไว้เพื่อตัวของเราและชาวโลกเพื่อทุกคนในโลกหยุดการนิ่งนี่มันมีอะไรตกหน้าลูกภาพที่นิ่งเลยแต่พลังในคำพูดของผู้ที่หยุดนิ่งได้แล้วมันจะมีพลังคำเดียวกันประโยคเดียวกันจะพูดที่พูดออกมาจากใจที่หยุดนิ่งได้คนรับฟังเขาก็จะมีความจิตเบิกบานอาถรรพ์กล้าเลยอยากจะทำตามแต่ถ้ามันออกมาจากใจว่าที่ไม่หยุดก้าวไปข้างหน้าให้ไปได้ไกลและปลอดภัยในใจนั้นมันก็มีสิ่งที่มันคงแล้วก็รับประทานอาหารแต่งตัวเรื่องครอบครัวการศึกษาเราเรียนธุรกิจการงานแม้กระทั่งวัยชราที่จะอยู่กับย่าพ่อเพื่อนดูแลลูกหลานก็ให้ความอบอุ่นลูกหลานหรือเมื่อไปเชิญต่ออุปสรรคของชีวิตทุกโศกโรคภัยมรณะภัยอะไรต่างๆก็ใจมันก็จะเป็นปกติไม่ได้พลาดหรือห่างไกลจากความทุกข์ที่แท้จริงดังนั้นต้องขยันนั่งนะครับนะมาเป็นทุกวันลงเบาๆสบายต่างคนต่างนั่งไป
เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงหนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิแล้วขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวากระดดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายหลับตาของเราเบาๆพอสบายคล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งเลยจ้ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆผ่อนคลายรวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆจิตศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือโดยสมมติว่าเราหยิบเส้นได้จำนวน2 เส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้ง2ตัดกันเป็นกากบาทจุดตัดจะเล็กกว่าปลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7หรือจำง่ายๆสำหรับนักเรียนใหม่นะที่อยู่ทุกภูมิภาคทั่วโลกจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้องใน
ระดับที่เรามั่นใจว่ายืนเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือตำแหน่งตรงนี้สำคัญมากที่สุดในชีวิตของเราเพราะว่าเป็นที่มาเกิดเป็นกายมนุษย์นี่แหละและก็เป็นที่ดับที่ตายเราตายก็ตายตรงนี้ใจจะมาอยู่ตรงนี้เกิดดับหลับตื่นนอนหลับใจก็อยู่ตรงนี้ตื่นก็ตื่นตรงนี้แต่ที่สำคัญคือเป็นตำแหน่งที่ตั้งของใจที่จะนำให้เราไปสู่อายตนะนิพพานได้ดับทุกข์ได้ต่อถึงบรมสุขได้ต้องจำตรงนี้นะจ๊ะเพราะว่าเป็นตำแหน่งเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอรหันต์ทั้งหลายใจของท่านมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้แหละเมื่อท่านเห็นภายในวัฏสงสารภายในการเวียนว่ายแต่เกิดในภพ3ในการมาภพพรหมภพหรืออรูปภพไม่ว่าจะไปเกิดเป็นอะไรก็ตามล้วนชีวิตยังไม่ปลอดภัยเพราะยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์คือความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่มั่นคงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราคือบังคับบัญชาไม่ได้ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่ว่าจะเกิดเป็นชนชั้นล่างชั้นกลางและสูงล้วนมีทุกข์ทั้งสิ้นมีทั้งทุกข์เกิดแก่เจ็บตายและทุกข์อย่างอื่นที่จรไว้เช่นการพลัดพรากจากสิ่งที่รักของที่รักก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์หรือประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักคนสัตว์สิ่งของที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์อย่างที่เป็นต้นมีทุกข์หมดไม่ว่าชนชั้นล่างชั้นกลางหรือชั้นสูงล้วนทุกข์หมดแม้เกิดเป็นชาวสวรรค์ก็ยังไม่มั่นคงสุขในสวรรค์แม้จะยาวนานกว่าในเมืองมนุษย์หรือพลันอีกกว่ายิ่งใหญ่กว่าแต่ก็ไม่มั่นคงเมื่อหมดกำลังบุญก็ต้องมาเกิดใหม่บางทีแก่มาเกิดเป็นมนุษย์บางทีตกจากสวรรค์ก็ไปเกิดในอบายของมีหลากหลายของชีวิตตามที่บาปกรรมที่ทำมาเกิดตรงไหนยังมีกฎเกณฑ์ของสังคมบังคับอีกและอีกหลายๆกฎที่มันซ้อนๆกันจะเป็นลมหรืออารมณ์ผมก็ยังต้องเวียนว่ายแต่เกิดยกเป็นผมจะเป็นพระอริยเจ้าแม้จะมีชีวิตยาวนานก็ตามหมดกำลังบุญก็ต้องหล่นลงมาอีกบางทีก็มาเป็นมนุษย์บางทีก็พลัดไปในอบายก็มีเพราะฉะนั้นชีวิตในสังสารวัฏนี้
จึงยังไม่ปลอดภัยมีอบายภูมิรองรับอยู่อีกเยอะทั้งนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นวนเวียนซ้ำๆซากๆอย่างนี้ท่านจึงเบื่อหน่ายชีวิตแบบนี้อยากพ้นจากชีวิตอย่างนี้ท่านจึงปลีกตัวแสวงหาที่พิเศษเมื่อถึงจุดอิ่มตัวในเจตตัวอรหันต์แล้วก็เห็นทุกข์ในชัดเจนโดยดวงปัญญาของท่านท่านก็ปลีกตัวออกบวชบำเพ็ญสมณธรรมไปใจท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งจากจะรวมมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละจะมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้นิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นิ่งโดยเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตรงนี้ท่านก็นิ่งอย่างเดียวไม่ได้ใช้แต่เนื้อเลือดจะแห้งจะหายไปเหลือแต่กระดูกทั้งช่างมันถ้าไม่หลุดพ้นจากความทุกข์ของชีวิตไม่รู้จักที่ยอมตายซึ่งตอนนั้นท่านก็ยังไม่พบหนทางที่จะพ้นทุกข์ยังไม่ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเพราะฉะนั้นเนี่ยใจท่านนิ่งอย่างเดียวเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดท่านก็นิ่งตรงกลางกายตรงนี้แหละฐานที่7นะจ๊ะนิ่งไปเรื่อยๆพอถูกส่วนไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปถูกส่วนก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในหรือหล่นลงไปหรือไปเคลื่อนไปข้างในเมื่อแสงสว่างไปนี้เกิดขึ้นก็เครื่องการเห็นแต่เครื่องที่ทำให้มืดให้หลับตาแล้วมืดมันดับไปความสว่างก็เกิดเมื่อตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในดวงธรรมก็ลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมกรอบตัวเหมือนดวงแก้วอย่างเล็กกว่าขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์เป็นเพียงอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์อย่างเที่ยงวันและใหญ่กว่านี้แล้วแต่กำลังบารมีที่ไม่เท่าเทียมลอยขึ้นมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้กลมเหมือนดวงแก้วใสบริสุทธิ์ใสเหมือนน้ำใสๆก็มีใสเหมือนน้ำแข็งก็มีใสเหมือนกระจกคันส่องที่เราส่องหน้ามันก็มีใสเหมือนกับเพชรก็มีหรือใสเกินความใสใดๆในโลกใสละเอียดบริสุทธิ์พุทธขึ้นกลางกายมาอยู่ที่ฐานที่7ตรงนี้นะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน
หรือยิ่งกว่านี้เนี่ยกระใสเย็นไม่จ้าตาไม่แสบตาไม่เคลื่อนตามาพร้อมกับความสุขอันไม่มีประมาณที่ไม่เคยเจอมาก่อนกับความบริสุทธิ์ของใจที่เคร่งจนกระทั่งรู้สึกปีติภาคภูมิใจถึงความบริสุทธิ์ที่บังเกิดขึ้นใจที่เคร่งไม่ติดอะไรเลยมาจากดวงใสๆนี่ก็เป็นธรรมดวงแรกเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรคเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพานเป็นดวงใสบริสุทธิ์เกิดขึ้นกลางกายใสเกินใสสว่างเกินความสว่างก็เป็นหนึ่งนิ่งแน่นทีเดียวไม่ขยื่นเพราะขยื่นไปอยู่ที่อื่นมันไม่มีความสุขเท่านี้หรือแบบนี้จะนิ่งปีติสุขเอกคตาเกิดขึ้นอุเบกขาเป็นกลางกลางแต่กลางที่เต็มเปี่ยมด้วยความสุขสดชื่นแล้วก็นิ่งแน่นติดแน่นไม่เคยยืดเมื่อใจไม่เคยยืดก็เคลื่อนเข้าไปในกลางดวงซึ่งจะมีจุดเล็กๆเป็นเครื่องหมายเป้าหมายที่ใจจะสอดละเอียดเข้าไปข้างในสอดความละเอียดของใจเข้าไปในกลางจุดเล็กๆใสๆคือตามดูเรื่อยไปมีอะไรดูมาดูไปเรื่อยๆเพราะยังไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่ว่าเป้าหมายคือหลุดพ้นจากความทุกข์ดับทุกข์ให้ได้ถ้าก็ตามดูไปเรื่อยๆคือเห็นอะไรก็ดูไปตามดูสิ่งที่เห็นนะเห็นในกลางซึ่งตอนนั้นกายมันหายไปแล้วรู้สึกว่าเรามีร่างกายมันหายไปเหมือนอยู่ที่โลงวังวัวกลางอวกาศนิ่งในกลางนั้นนิ่งอย่างดีตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือตามเห็นกายในกายเข้าไปเรื่อยๆเห็นธรรมในธรรมมีดวงธรรมอะไรมาให้เห็นก็ดูไปมีกายอะไรมาให้เห็นก็ดูไปเห็นไปตามลำดับเหมือนขึ้นบันไดจากขั้นคล้ายๆรถหลายๆคันส่งกันต่อกันไปจากกายมนุษย์หยาบก็เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดคือเห็นกายมนุษย์ละเอียดขึ้นมาเห็นเหมือนตัวเองนั่งสมาธิหันหน้าออกทางเดียวกับตัวเราเป็นกายที่สดใสไหวเจอมาพร้อมกับความสุขสดชื่นเบิกบานและความเข้าใจที่แจ่มแจ้งเพิ่มขึ้นในเรื่องราวความเป็นชีวิตไปเรื่อยๆเลยโดยผ่านช่องทางสายกลางภายในของแต่ละกายนั่นแหละ
จากกายละเอียดถึงกายทิพย์จากกายทิพย์ถึงกายรูปภพจากกายรูปภพถึงกายอรูปภพแต่ละกายก็มีกายละเอียดของตัวผ่านเข้าไปเรื่อยๆก็ตั้งถึงกายที่สำคัญคือกายธรรมถึงพระธรรมกายแล้วกายธรรมลักษณะที่สวยงามว่าเป็นกายองค์พระเกศดอกบัวตูเหมือนดอกบัวจัตุรงค์ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีตั้งอยู่บนจอมกระหม่อมบนพระเศียรของท่านที่มีเส้นประศกและเส้นหงขดเวียนในทักษิณาวัตรเรียงรายเป็นระเบียบกายตั้งต้นสง่างามสวยงามกว่ากายของเทวดาพรหมรูปพรหมสวยงามมากแต่ในอริยบทเดียวกันในอริยบทสมาธินิ่งแน่นทีเดียวติดอยู่ในกลางนั้นหน้าตักหย่อนกว่า5 วานิดหน่อยก็เรียกว่ากายทางโคตรภูคือความพ้นจากความเป็นปุถุชนแต่ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้ามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งคือกายของท่านเป็นตัวเป็นเนื้อเป็นหนังของพระรัตนตรัยเขาเรียกว่าพุทธรัตนะกายใสต้องเอารัตนะมาเทียบเพราะใสคล้ายๆอย่างนั้นแต่ยิ่งกว่าใสเกินความใสใดๆในโลกอริยบทสมาธิมันยังที่ได้แนะนำนะอย่างนี้แหละถอดออกมาจากข้างในที่มือขวากับมือซ้ายเนี่ยนิ้วชี้มือขวาจรดนิ้วหัวมือข้างซ้ายก็เหมือนกันถอดมาจากพระธรรมกายในตัวนี่แหละแต่ของท่านฝ่ามือถอนที่ซ่องกันมันสวยสนิทแล้วก็ดึงชิดก็มาติดตัวนั่นแหละฝ่ามือชิดข้างๆเลยด้านข้างของฝ่ามือชิดติดตัวกายจะตรงสบายสง่างามสวยงามมากสงบนิ่งนี่แหละจ้ะเป็นตัวพระรัตนตรัยเป็นกายที่พ้นจากความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นตัวตนที่แท้จริงแต่ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่ายังมีกิเลสอยู่แต่เบาบางลงไปเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแบ่งกายออกมาเป็น2 ภาคคือกายที่ไม่ใช่กับกายดั้งเดิมที่ใช่กายที่ไม่ใช่ก็เรียกว่าอนัตตาที่ใช่ก็เรียกว่าอัตตาอนัตตาก็นับตั้งแต่กายและรูปอบรมลงมาเอารูปลมที่การละเอียดการละเอียดอย่างนี้มันเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่กายทำขึ้นไปนี่นะเป็นนิจจังเป็นสุขังเป็นอนัตตาเป็นตัวจริงๆที่แท้จริงดั้งเดิมของตัวเราเลยแหละของมนุษย์ทุกคนของเทวดาลมรูปผมทั้งหลายดั้งเดิมอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นไปตามความปรารถนาของเราจะแบ่งเป็น2 ภาคอย่างนี้ แต่ที่สมบูรณ์คือ
ายธรรมอรหัตผลหน้าตัก20 วาสูง20 วาแต่หน้าตาเหมือนกันหมดคือกายธรรมโคตภูโสดาทิฏฐิคานาคาราทุกอย่างเหมือนกันต่างแต่ขนาดและความบริสุทธิ์ไปถึงกายธรรมอรหัตก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะความโลภความโกรธความหลงอาสวะภวาสวะอวิชชาสวะทิฏฐิสวะบังคับได้